ออกมาให้เราได้เห็นตั้งแต่ปี 2561 ละเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับในงานเปิดตัว 10 ซีรีส์ของ GMMTV นะครับผมในปี 2018 เดโมตัวอย่างตัวนี้เนี่ยออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับผมตัวอย่างเนี่ยเปิดออกมานะครับผมจะเห็นว่าโอมเนี่ยถูกเพื่อนรังแกซึ่งเพื่อนกลุ่มนี้นะครับผมก็คือโฟกนั่นเองทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยโฟกไม่ใช่คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วโฟกเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวจากเฟิร์สนะครับผมเป็นอีกคนหนึ่งนั่นเองที่แสดงอยู่ในซีซั่นแรกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเฟิร์สเนี่ยรับบทเป็นโฟกนะครับผมก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวนะฉากนี้ก็จะเห็นว่าเฟิร์สนะครับผมมารังแกโอมประมาณว่าแบบว่าคล้ายๆกับคาแรคเตอร์ของโฟกนั่นแหละนะเฟิร์สก็บอกว่ากูไม่ชอบเด็กกิฟต์อย่างพวกมึงเลยพวกมึงเนี่ยมีสิทธิพิเศษเข็มมึงเนี่ยก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาและตัวของเฟิร์สนะครับผมก็แย่งเข็มของโอมออกมาโอมก็พยายามจะแย่งคืนนะครับผมทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยพัดตกลงมาจากบันไดนะครับหลังจากที่เขาตกลงมาจากบันไดเนี่ยร่างของโอมเนี่ยก็กระแทกลงกับโต๊ะนะครับผมแต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือตัวของเฟิร์สเนี่ยหายไปเพื่อนของเฟิร์สเนี่ยก็เข้ามานะครับผมแล้วก็ถามว่าไอ้โฟกมันอยู่ไหนไอ้โฟกมันอยู่ไหนจะเห็นว่าในภาพนะครับผมจะเหลือแต่รองเท้าเท่านั้นและโอมเนี่ยมีเลือดกำดาวออกมาซึ่งนี่เป็นผลจากศักยภาพของโอมนั่นเองนะครับที่ทำให้เฟิร์สหรือโฟกเนี่ยหายไปนะครับก็คล้ายๆกับในซีรีส์ที่ออนแอร์ซึ่งโอมเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้โฟกเนี่ยหายไปนะครับแต่ว่าพอซีรีส์ออกอากาศนักแสดงเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปเฟิร์สเนี่ยก็ไม่ได้รับเล่นบทนี้นะครับผมหลายๆคนที่เห็นว่ามีรายชื่อของเฟิร์สเนี่ยในเรื่อง The Gifted ด้วยนี่แหละครับผมเขาเคยเกือบที่จะเล่นแล้วแต่ว่าถูกเปลี่ยนตัวไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงฉากอื่นๆบ้างแล้วกันนะครับฉากต่อไปนะครับผมเป็นฉากที่นักเรียนกิฟต์นะครับหลายๆคนเข้ามาอยู่ในห้องนี้แต่ก็จะเห็นว่ามันมีนักเรียนคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มของพวกเขานะครับผมมาร่วมเรียนอยู่ด้วยยังมีนักแสดงนำหลักทุกคนเนี่ยยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นครูปอมน้ำตาลซึ่งลุคของพวกเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะอย่างน้ำตาลเนี่ยก็แบบเนิร์ดมากๆเลยไม่ได้ตัดหน้าม้าเหมือนที่ออนแอร์นะครับส่วนปุณกับแคร์เนี่ยก็ยังคงเป็นแฟนกันเหมือนเดิมนะครับส่วนเวฟเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในการควบคุมคอมพิวเตอร์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิมแล้วก็จะมีฉากที่แปงเนี่ยนั่งดูเข็มของตัวเองซึ่งเขายังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาถึงได้เข้ามาอยู่ที่นี่และห้องกิฟต์เนี่ยคืออะไรเขาก็หันไปมองนะครับผมว่าในห้องกิฟต์เนี่ยมีเมทานอมนะครับผมติ๊กตอกเนี่ยอยู่ในห้องเหมือนครูปอมเนี่ยเอามาตั้งไว้ต้องการที่จะควบคุมความจำของนักเรียนหรือเปล่าอาจจะแบบว่าอยากให้นักเรียนเนี่ยจำได้ดีขึ้นกระตุ้นความทรงจำของนักเรียนหรือเปล่าแต่พอซีรีส์ออนแอร์จริงมันไม่มีนะไอฉากเมทานอมเนี่ยอันนี้เหมือนเอามาตั้งไว้ตลอดเลยมันกวนสมาธิการเรียนเหมือนกันนะฉากต่อไปนะครับผมก็จะเป็นฉากที่ทุกคนเนี่ยถูกกระตุ้นศักยภาพด้วยการเปิดเสียงคลื่นรบกวนนั่นเองนะตอนสอบนะครับและก็จะมีความแตกต่างตรงที่แปงนะครับชื่อจริงณปัจจุบันเขาชื่อปาวเลศใช่ไหมแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยพอเนี่ยเรียกแปงว่าปรวิทย์นะครับเห็นไหมขนาดชื่อยังไม่เหมือนกันเลยนะครับพอเนี่ยก็บอกกับแปงว่าเราเนี่ยแตกต่างจากคนธรรมดาตรงที่เราเนี่ยมีศักยภาพต้องปลุกมันออกมาแล้วก็จะมีฉากที่แคร์เนี่ยทะเลาะกับเด็กธรรมดานะครับต้องบอกว่าลุคของแคร์ในตัวอย่างเดโมเนี่ยเฟี้ยวมากๆเลยนะแล้วก็ยังคงคาแรคเตอร์แรงๆไม่สนโลกไม่สนคนอื่นเหมือนเดิมนะครับส่วนน้ำตาลนะครับผมก็มีฉากที่ครูปอมเนี่ยพยายามพยุงน้ำตาลขึ้นน้ำตาลเนี่ยเป็นลมอาจจะเป็นผลจากการใช้ศักยภาพนั่นเองส่วนแน็กเพื่อนของแปงเนี่ยก็รับบทโดยเปรมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีครูรัตดาซึ่งก็รับบทโดยพี่แคทเหมือนเดิมฉากต่อมาครับเป็นฉากที่แปงกับเวฟเนี่ยมานั่งคุยกันบนด่านฟ้าซึ่งฉากนี้จะเห็นในซีรีส์จริงๆนะแต่ว่าไม่ใช่ลุคของเขาอย่างนี้นะสังเกตตรงฮูดของเวฟเขาไม่ได้ใส่สีนี้ไงเพราะว่าในซีซั่นแรกเวฟใส่สีเลือดหมูแปงเนี่ยก็บอกว่ากูเกลียดศักยภาพที่กูมีกูเกลียดโรงเรียนนี้กูเกลียดผอ.กูอยากจะชวนมึงมาร่วมมือด้วยกันเวฟเนี่ยเขาก็บอกว่ามึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูก็เกลียดมึงฉากต่อมาเป็นฉากที่ก่อนกำลังหิ้วโน้ตบุ๊กแล้วก็วิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมโน้ตบุ๊กนี้เป็นของครูดารินหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมโคนละภาคเลยฉากต่อมาก็เป็นฉากที่น้ำตาลนะครับผมใช้ศักยภาพดูอดีตแล้วก็เอาไฟฉายเนี่ยส่องที่กำแพงจากกำแพงที่มันขาวๆเนี่ยกลายเป็นเห็นว่ามีเขียนด้วยเลือดว่าช่วยด้วยนะครับอันนี้เป็นตอนสอบปลายภาคหรือเปล่าฉากต่อมาเป็นฉากที่กรเนี่ยเอายาเนี่ยมาเป็นกำๆเลยแล้วก็กินแบบว่าเข้าไปซึ่งเยอะมากเขาเอามาหลายขวดมากนะครับผมเอามานั่งกินในห้องน้ำเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ากรเนี่ยอยากจะหลับหรือเปล่าเขาไม่หลับก็เลยแบบอยากกินยานอนหลับเยอะๆแต่มันก็ไม่หลับนะครับฉากต่อมาก็เป็นฉากที่ตรงบอร์ดจะมีติดภาพว่ามนเนี่ยเป็นผู้ชนะเลิศการแข่งขันแล้วก็มีคนมาฉีกรูปของมนไปก็น่าจะเป็นพวกป่วนโรงเรียนนะเหมือนในซีซั่นแรกนะครับแล้วก็มีฉากที่ครูปอมเนี่ยถามคำถามทุกคนแล้วทุกคนเนี่ยก็ยกมือขึ้นส่วนแปงนะครับไม่ได้ยกมือซึ่งเขาน่าจะตอบไม่ได้นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยมีนักเรียนกิฟต์คนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆแคร์เนี่ยแต่ว่าพอซีรีส์ออนแอร์ไม่มีเขานะครับคุ้นๆไหมคนที่นั่งอยู่ข้างหลังคุ้นๆไหมนั่นก็คือแฟรงค์ธนัสรันนะครับหรือบรรทัดในเรื่องแบ็คลิสต์นั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากจะมีเฟิร์สที่รับบ
บทเป็นจิมเบย์แล้วมาหมดเลยครับผมทั้งบรรทัดทั้งจิมเบย์นะครับสรุปทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้เล่นในเรื่องนี้นะเขาก็อาจจะดึง2คนนี้เนี่ยไปเล่นแบ็คลีดแทนก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นเรื่องนี้ถ้าทั้งคู่เนี่ยเล่นเรื่องนี้เอาจริงๆ The Gifted แก๊งแบ็คลีดเนี่ยอยู่ใน The Gifted เนี่ยหลายคนมากเลยนะฉากต่อไปนะครับผมก็เป็นฉากที่แน็กเนี่ยทะเลาะกับแตงเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ได้เข้าห้องกิฟต์นะครับตัดมาฉากต่อมาเป็นฉากที่ครูปอมเนี่ยเอาเมทานอมเนี่ยมาตั้งถึง3อันเลยโอ้โหต้องควบคุมความจำอะไรขนาดนั้นแต่ว่าฉากนี้มันดูโอเวอร์ไปหน่อยนะครับผมในซีรีส์จริงๆก็เลยไม่มีนะครับฉากต่อมาเป็นฉากแคร์นะครับกำลังกอดกรอยู่อันนี้น่าจะเป็นกรเพราะว่ามีหูฟังอยู่ที่คอแคร์บอกว่าฉันไม่อยากกลับไปเป็นคนธรรมดาฉากต่อมาเป็นฉากที่ปุณเนี่ยกำลังทะเลาะกับศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วตะโกนบอกว่ามึงเป็นใครบอกกูมาว่ามึงเป็นใครอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าแต่ละคนนะครับผมลุคจะไม่เหมือนกับซีรีส์ที่ออนแอร์เลยมันก็จะดูแบบว่ายังไม่ค่อยเนียบยังจะไม่ค่อยคล้ายกับลุคนะตอนที่ออกอากาศไปแต่ถ้าออกอากาศมาแบบนี้แล้วมีนักแสดงหลายๆคนที่มาร่วมแบบนี้มันก็จะเป็นอีกฟิลนึงไปนะแต่มันก็ดูแบบว่าออกแนวเก่าๆอยู่เหมือนกันนะซึ่งซีรีส์ที่ออนแอร์ดูมันสมบูรณ์แบบแล้วนะครับอันนี้เป็นการหยิบยกตัวอย่างที่เป็นตัวเดโมนะครับผมรวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับนักแสดงหลายๆคนที่เคยมีโอกาสที่จะได้เล่นเรื่องนี้แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวไปนะก็น่าเสียดายนะครับส่วน The Gifted Graduation นะครับผมใน EP ที่6เนี่ยกำลังเข้มข้นละซึ่งดำเนินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมยังไงก็รอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อ